Chapter 106 What do you understand about this บทที่ pain? 106คุณเข้า Blood ใจอะไร pressure. เกี่ยวกับความเจ็บปวดนี้ความดันโลหิต Translator, Tenchi Milia and Claire reach the top of the red tower and push the door ผู้ open. แปลเทนจี MUIO และเคลไปถึงยอดหอคอยแดงและผลักประตูเปิดออกดู Sid. Spotting the corpse of a black-haired young man lying on the ground with blood flowing from his chest, Claire dashes over. Then she embraces him without a second มอง look. เห็นชายหนุ่มผมดำนอนอยู่บนพื้นมีเลือดไหลออกจากอกเลือดไหลเป็นทางจากนั้นเธอก็สวมกอดเขาโดยไม่หันกลับมามองจากวงแหวน This นี้ can't ไม่ be. ได้ I'm begging you, open your eyes. ขอร้อง Sid. ล่ะเปิดหูเปิดตา Sid. ดู Claire suddenly calms down and takes one good look at the จู่ corpse. ๆเคลียร์ก็ลงมาดูศพดี Her tears น้ำตา stop. ของเธอร่วงหล่น This isn't นี่มัน Sid. บ้าไปแล้ว ใช่ Eh? He's ไม่ใช่ not. Where's มันอยู่ Sid? ที่ไหน Is he safe? เขาปลอดภัยหรือไม่ Claire looks around ผู้เล่น restlessly. มองไปรอบบอย่างกระสับกระส่าย That moment, Milia screams วินา out. ทีนั้นมิลลี่กรีดร้องออกมา Dash dash, ขี Claire. ดเส้นประที่ชัดเจน It happened much too มันเกิด fast. ขึ้นเร็วเกินไป When Claire looks down, she suddenly realizes that the young man's arm is protruding from her เมื่อคน abdomen. มองลงไปเธอก็ตระหนักได้ว่าหัวใจของชายหนุ่มนั้นยื่นออกมาจากช่องท้องของเธอ Blood bubbles out from Claire's เลือดไหล mouth. ออกจากปากของคน ไป Ho ไป ho. What is this นี่คือ Sid? อะไร Claire crumples to the คนยัก ground. โยยี่กับพื้น Then the young man who has blood flowing out from his chest moves. จากนั้นชายหนุ่มที่มีเลือดไหลออกจากหน้าอกของเขาก็เคลื่อนไหว There was no mistake, he had indeed been ไม่ dead. มีข้อผิดพลาดเขาตายไปแล้วจริง However, right now he is getting up on his own 2 feet, and red tentacle-like protuberances are coming out from his ๆ chest. อย่างไรก็ตามตอนนี้เขากำลังลุกขึ้นยืนด้วย2 เท้าของตัวเอง และมีหนวดสีแดงเหมือนนมนีตุ่มยื่นออกมาจากหน้าอกของเขา The tentacles squirm revoltingly while extending to envelope his entire หนวดจะ body. ตอมอย่างน่าขยะแข็งในขณะที่ขยายออกไปห่อหุ้มร่างกายของเขาทั้งหมด This can't be, don't เล tell ดี้ me. สอนไม่ได้อย่าบอกฉัน Milia recognizes that presence. มิลลี่รับรู้ถึงการมี The อยู่ red นั้น tentacle. ค่าเช่า The red tentacles eventually envelope his body in its entirety, then bursts away. ในที่สุดหนวดสีแดงก็ห่อหุ้มร่างกายของเขาไว้ทั้งหมดแล้วระเบิดออกไป From within the dancing sprays of blood, a beautiful, naked woman appears. จากภายในการเต้นรำที่กระเซ็นไปด้วยเลือดหญิงสาวสวยเปลือยกายก็ปรากฏตัวขึ้น Crimson hair and similarly colored eyes. น้ำมันมาที่นี่ Pure และดว white งตา skin สีเดีย and วกัน perfect proportions for a female ผิว body. ขาวและสัดส่วนที่ That สมบูรณ์ figure แบบสำหรับ matches ร่างกายของ exactly ผู้ with หญิง the memory of Elizabeth, the Queen of Blood, within Milia's mind. ตัวเลขนั้นตรงกับความทรงจำของเอลิซาเบธราชินีแห่งเลือดที่อยู่ในใจคนนับล้าน Elizabeth clutches Claire, who still has a hole in her abdomen, and bites into her neck.
เอลิซาเบธจับขนที่ยังมีรูอยู่ในท้องและกัดเข้าที่คอของเธอ Sound falls from Claire's แซมตก mouth. จากขน She appears to be unconscious, but she is still เธ alive. อดูเหมือนจะหมดสติแต่เธอยังมีชีวิตอยู่ However, Milia can do nothing but watch Claire being drained of blood. อย่างไรก็ตามมิลเลอร์ไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากเฝ้าดูคนที่เลือดหมดตัว Because Milia เพราะ understands. มิลลี่เข้าใจ It is carved into her very มัน instinct. สลักอยู่ในสัญชาตญาณของเธอ She understands that before the revived Elizabeth, anything she does would be a mere exercise in futility. เธอเข้าใจดีว่าก่อนที่เอลิซาเบธจะฟื้นขึ้นมาสิ่งใดที่เธอทำจะเป็นเพียงการออกกำลังกายที่เปล่าประโยชน์ Claire ความชัด AA. เจน Then the Claire who has turned deathly pale from loss of blood is casually tossed aside. จากนั้นคลาริเนตซึ่งหน้าซีดตายจากการเสียเลือดก็ถูกโยนทิ้งอย่างไม่ตั้งใจ Elizabeth's beautiful eyes settle on Milia. Those eyes are not registering Milia as anything other than ดวงตา food. ที่สวยงามของเอลิซาเบธชำระเป็นล้านๆดวงตาคู่นั้นไม่ได้มองว่าMILAเป็นอย่างอื่นนอกจากอาหาร Elizabeth เด Sama. เอลิซาเบธซิมเบอร์ Milia. ล้าน Milia backs away while จ quivering. ริงๆมันถอยหลังออกไปในขณะที่ตัวสั่น Her master has been อาจารย์ revived. ของเธอได้รับการแก้ไขแล้ There ว exists no method to stop Elizabeth, the greatest progenitor who ever lived. ไม่มีวิธีใดที่จะหยุดเอลิซาเบธบัพบุรุษที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เคยมีชีวิตอยู่ This time, too, she did not make it in ครั้ง time. นี้เธอก็มาไม่ทันเช่นกัน The tragedy from 1,000 years ago is going to be repeated. โศกนาฏกรรมเมื่อ 1,000 ปีที่แล้วจะเกิดขึ้นซ้ำอีก Tears well up in Milia's น้ำตา eyes, ซึมในบ้านมิลลี่ but the sorrow in her eyes is overwritten by astonishment the next instant. แต่ความโศกเศร้าในดวงตาของคุณจะถูกบดบังด้วยความประหลาดใจในชั่วพริบตาถัดไป The black figure who suddenly appeared crashes into ร่าง Elizabeth. สีดำที่ปรากฏก็ชนเข้ากับเอลิซาเบธ Elizabeth's red claws are met by a jet black blade. กรงเล็บสีแดงของเอลิซาเบธปะทะกับใบมีดสีดำขนาดยักษ์ย้าย It is the woman in a jet black bodysuit that Milia had met down in the archive. เป็นผู้หญิงในชุดบริสุท Beta. ธิ์สีดำสนิทที่มิลลี่พบในเอกสารสำคัญข้อมูล Secure ปก her. ป้องเธอ In response to her shout, 3 more black figures appear and extract Claire. ในการตอบสนองต่อเสียงตะโกนของเธอร่างสีดำอีก3ร่างก็ปรากฏขึ้นและดึงตัวคนออกมา Beta receives one more swing from Elizabeth's claws with her jet black blade, then jumps back to take her distance. บิ๊กเกอร์รับการโจมตีอีกครั้งจากประโยคของเอลิซาเบธด้วยดาบอันบริสุทธิ์จากนั้นกระโดดถอยหลังเพื่อเอาระยะห่างของเธอ 665, status. ฐานะ665 Still ยังหาย breathing, ใจอยู่ but in need of immediate medical แต่ attention. จำเป็นต้องได้รับการดูแลทางการแพทย์ทันที
เข้าใจ Noted. แล้ว But I don't think she'll let us go just like this. แต่ฉันไม่คิดว่าเธอจะปล่อยเราไปแบบนี้ In the direction of Beta's gaze, a naked woman is walking forward. ในทิศทางของการปลอมตัวผู้หญิงเปลือยกายกำลังเดินไปข้างหน้า You all support me. คุณทุกคนสนับสนุนฉัน Yes, ครับ ma'am. คุณผู้หญิง The vampire hunter San over there will be leaving Claire in your care for a while. นักล่าแวมไพร์ที่ส่งไปที่นั่นจะทิ้งคนไว้ในความดูแลของคุณระยะหนึ่ง Milia accepts Claire's body from 665 and embraces it. มินเลียนรับร่างของคนจาก 665 และสวมกอดไว้ You can't. คุณไม่ Wait. สามารถปลอม Right before Beta is about to engage with Elizabeth, Milia calls her back. ก่อนเข้านอนกำลังจะได้คุยกับเอลิซาเบธมิเลียก็โทรกลับหาเธอ She must be เธอจะต้อง warned. เกิด It's impossible Elizabeth Sama is. No one can win against her. เป็นไปไม่ได้สำหรับเอลิซาเบธซามาไม่มีใครสามารถเอาชนะเธอได้ Beta's cat-like eyes gaze back at Milia from behind her mask. ฝ่ายหน้าเวกัสจ้องกลับมาที่ร้านจากด้านหลังหน้ากากของเธอ I wonder about ฉัน that. สงสัยเกี่ยวกับเรื่องนั้น Then she brings her jet black blade up in readiness, and faces off against Elizabeth. จากนั้นเธอก็เตรียมดาบสีดำเจ็ตแบลลิงไม้ไต่คู่คอควายของเธอและเผชิญหน้ากับเอลิซาเบธ How did things turn out like this? สิ่งต่างๆกลายเป็นเช่นนี้ได้อย่างไร Beta fiercely laments her failure while facing off against Elizabeth the Queen of Blood. เป็นผู้หญิงที่ล้มเหลวอย่างรุนแรงในขณะที่เผชิญหน้ากับเอลิซาเบธราชินีแห่งเลือด The very fact of having allowed her master's sister to be on the verge of death cannot be called anything else other than a failure. ความจริงแล้วการปล่อยให้น้องสาวของเจ้านายของเธอเกือบตายนั้นไม่สามารถเรียกเป็นอย่างอื่นได้นอกจากความล้มเหลว Her master still has yet to make his อา appearance. จารย์ของเธอยังไม่ได้ปรากฏตัว That surely means that there is currently something else that he must prioritize, and that he has entrusted this place to her. นั่นหมายความว่าขณะนี้มีอย่างอื่นที่เขาต้องให้ความสำคัญและเขาได้มอบสถานที่นี้ให้กับเธอ However, Beta had realized it too อย่าง late. ไรก็ตามข้อมูลรู้ตัวช้าเกินไป And that has led to the worst outcome possible. และนั่นนำไปสู่ผลลัพธ์ที่เลวร้ายที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ If her master's sister loses her life, then Beta would never be able to face her master again. น้องสาวเสียชีวิตพร้อมกับเจ้านายของเธอ จากนั้นพวกเขาจะไม่สามารถเผชิญหน้ากับเจ้านายของเธอได้อีก Against the Queen of Blood, how far can I ต่อ go? ต้านราชินีแห่งเลือดฉันจะไปได้ไกลแค่ไหน But despite her mutter, there is nothing but killing intent in her eyes. แม้ว่าแม่ของเธอจะไม่มีอะไรนอกจากเจตนาฆ่าในสายตาของเธอ There is only one way to redeem มี herself. ทางเดียวที่จะถ่ายตัวเธอ The ให้ได้ opponent is powerful, but she must do it. ฝ่ายตรงข้ามมีพลังแต่เธอต้องทำ Beta imbues her jet black sword with magic with incredible force. ตัวแทนผู้ใช้ดาบดำด้วยเวทมนต์ที่มีพลังเหลือเชื่อ Then she taps the floor with her toes twice in signal. จากนั้นเธอเคาะพื้นด้วยนิ้วเท้า2 ครั้งเป็นสัญญาณ Her 3 subordinates มี disperse, ลูกน้อง3 คนเป็นอันดับแรก ready to move at any พร้อม instant. ที่จะย้ายได้ทุกเมื่อหรือไม่ Beta sizes up the Queen of Blood, waiting for the right ขนา timing. ดข้อมูลขึ้นควีนบลัดรอจังหวะที่เหมาะสม
The Queen of Blood approaches at a slow walk. Queen of Blood เข้ามาใกล้ด้วยการเดินช้า Completely bared body that has on not even a thread is stained by the light of the red moon. With unreadable eyes that seem ๆ somewhat คุณเป็น sleepy, ร่างกายที่แปลก she ประหลาด sizes ที่ไม่ up มี Beta แม้แต่ and the ภัย rest. คุกคามใดๆที่ถูกย้อมด้วยแสงของพระจันทร์สีแดงด้วยสายตาที่อ่านไม่ออกซึ่งดูเหมือนว่าบางคนจะง่วงนอนเธอคว้าจังหวะและส่วนที่เหลื Then อ she enters striking จาก distance. นั้นเธอก็เข้ามาในระยะที่โดดเด่น The flash from Beta turns into the start และ signal. จากเบต้าเปลี่ยนเป็นสัญญาณเริ่มต้น That breathtakingly beautiful and fast jet black blade is stopped by the Queen of Blood's outstretched right claw. นั่นไม่ได้เกิดขึ้นใบมีดดำเจ็ดแบลลิงไม้ไตคู่คอควายที่สวยงามและรวดเร็วหยุดโดยกรงเล็บขวาของราชินีแห่งเลือดที่ยื่นออกมา At the same time, her left claw sweeps forward in counterattack. ในขณะเดียวกันคลาซ้ายของเธอก็ก้าวกระโดดไปข้างหน้าการเผชิญหน้ากับการโจมตี However, she is attacked from behind by 666. อย่างไรก็ตามเธอถูกโจมตีจากด้านหลังโดย666 She has no choice but to redirect her left claw towards her back in defense. เธอไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากหันกรงเล็บซ้ายไปทางด้านหลังเพื่อป้องกัน But that very instant, 664 and 665's attacks are already homing in, and Beta has already shifted into a follow-up attack. แต่การโจมตีแบบ664และ665ในทันทีนั้นเริ่มกลับมาแล้วและเบต้าได้เปลี่ยนเป็นการโจมตีแบบติดตามผลแล้ว The Queen of Blood gazes at the three blades bearing down upon her with somewhat sleepy-looking eyes, then opts to only protect her heart. พวกเขาทำความสะอาดก๊าซในเลือดและด้วยใบมีด3 เล่มที่ฟาดลงมาที่เธอพร้อมกับดวงตาที่ดูง่วงนอนจากนั้นเลือกที่จะปกป้องหัวใจของเธอเท่านั้น The beautiful body of the Queen of Blood is gouged by 3 blades. ร่างกายที่สวยงามของราชินีแห่งเลือดถูกควักด้วยมีด3 เล่ม It doesn't come out. กูว่ามันไม่ออก The cry is 664's. เสียงร้องคือ660ฝอ The 3 blades are stuck, buried in the Queen of Blood's naked body. ใบมีดทั้ง3 เล่มฝังอยู่ในร่างเปลือยเปล่าของราชินีแห่งเลือด The Queen of Blood had received the attacks with her muscles. Queen of Blood ได้รับการโจมตีด้วยกล้ามเนื้อของเธอ Then sealed their movements. จากนั้นปิดผนึกการเคลื่อนไหวของพวกเขา Beta strengthens her entire body, then yanks hers back out forcibly. มันเพิ่มความแข็งแกร่งให้ร่างกายของคุณจากนั้นดึงเธอกลับถูกกวาดต้อนออกไป Unfortunately, 664 and 665 do not have such strength. น่าเสียดายที่664และ665ไม่มีความแรงขนาดนั้น Change the shape of your เปลี่ยน sword. รูปร่างของดาบของคุณ So Beta barks, but it's too late. เบต้าจึงเห่าแต่ก็สายไปเสียแล้ว The claws of the Queen of Blood close in on the 2 of them. คำสั่งของราชินีแห่งเลือดเข้าใกล้พวกเขาทั้งสอง Beta leaps into ร้าย motion, แรงกระโจนเข้าสู่การ but เคลื่ it อน is ไหว 666 who is แต่ faster. 666ใครจะเร็วกว่ากัน Using her beautiful swordsmanship, 666 severs the Queen of Blood's tendons. ใช้ดาบที่สวยงามของเธอ666ฟันทำความสะอาดเส้นเอ็นทื่อ The Queen of Blood loses power in her 2 arms. เมื่อราชินีแห่งเลือดสูญเสียพลังใน2 แขนของเธอ She regenerates in an instant, but that's enough time for 664 and 665 to alter the shape of their slime swords and pull them free. เธอฟื้นคืนชีพในทันทีแต่นั่นก็เพียงพอแล้วสำหรับ664และ665ในการปรับเปลี่ยนรูปร่างของดาบซอไหลและดึงมันออกมา Then Beta slashed tears into the Queen of Blood's face, 664's tears into her flank,
665's tears into the tendons of her leg, then และเอาชนะเราในปีที่แล้วสู่พื้นที่ควีนออฟบลัด664บังคับไปที่ธงของเธอจากนั้น665เข้าไปที่เส้นเอ็นที่ขาของเธอ Then Beta slashed tears into the Queen of Blood's face, 664's tears into her flank, 665's tears into the tendons of her leg, then finally 660's tears into her back and sends her flying. ในเวกัสปีที่แล้วเข้าสู่ควีนออฟบลัดสเปซนักสกี664คนเข้าที่สีข้างของเธอ665คนบังคับเลี้ยวไปที่ขาของเธอจากนั้นในที่สุด660 ก็เข้ามาด้านหลังของเธอและส่งเธอบินไป The Queen of Blood's naked body crashes into the far wall. ร่างเปลือยเปล่าของเลือดที่สะอาดพุ่งชนกำแพงที่อยู่ไกลออกไป Well done, 666. ทำได้ดีมาก666 666 briefly lowers her head. 666ลดศีรษะลงชั่วครู่ The Queen of Blood shows no sign of moving from underneath the debris. Beta and the rest keep their guard up vigilantly while slowly backing off. Queen of Blood ไม่แสดงท่าทีว่าจะเคลื่อนไหวจากใต้เศษซากและคนที่เหลือก็คอยระวังตัวในขณะที่ค่อยๆถอยออกไป At very first glance, Beta had determined the Queen of Blood to be a formidable enemy. She felt with her skin the difference in their very level of existence. และเมื่อมองแวบแรกเบต้าก็ตัดสินว่า Queen of Blood เป็นศัตรูที่น่าสะพรึงกลัวเธอรู้สึกได้ถึงความแตกต่างของระดับการดำรงอยู่ด้วยผิวของเธอ Most likely, she would not stand a chance one-on-one. เป็นไปได้มากว่าเธอจะไม่มีโอกาสตัวต่อตัว Even when fighting together with her three subordinates, it would still be tough. That's what she had thought. แม้จะต่อสู้ร่วมกับลูกน้อง3คนของเธอก็ยังยากนั่นคือสิ่งที่เธอทำ In fact, the Queen of Blood is a formidable enemy, and Beta knows that it's not over yet. อันที่จริง Queen of Blood เป็นศัตรูที่น่ากลัวและไบเดนรู้ดีว่ามันยังไม่จบสิ้น However, the fight is significantly easier than she had อย่า expected. งไรก็ตามการต่อสู้นั้นง่ายกว่าที่เธอคาดไว้มาก The teamwork between the new recruits is much smoother than she had expected. การทำงานเป็นทีมระหว่างสมาชิกใหม่นั้นราบรื่นกว่าที่เธอคาดไว้มาก Furthermore, 660's battle prowess is ahead above all the other recruits. นอกจากนี้การต่อสู้ของ660 Pacers ยังให้คำมั่นสัญญาเหนือการรับสมัครอื่น 664 calls the shots, 665 offers her knowledge and intelligence, and 666 brings her battle strength to bear. Just as Lambda said, this is indeed a good team. 664เป็นผู้ตัดสินใจ665มอบความรู้และความเฉลียวฉลาดให้กับเธอและ666มอบความแข็งแกร่งในการต่อสู้ให้เธอดังที่ลมดากล่าวว่านี่เป็นทีมที่ดีจริง We might ๆ actually เรา win. อาจจะชนะจริง So murmurs Beta ๆ เสียง unconsciously. พึมพำจึงจางหายไปโดยไม่รู้ตัว However, อย่างไรก็ตาม it's impossible you all are indeed มัน strong. เป็นไปไม่ได้พวกคุณทุกคนแข็งแกร่งจริง However, the power that submerged the world in fear during the Red Moon was not merely on this level, it's only because Elizabeth Sama has just woken up. ๆ อย่างไรก็ตามพลังที่สร้างความหวาดกลัวให้กับโลกในช่วงพระจันทร์แดงนั้นไม่ใช่แค่ในระดับนี้เท่านั้นเป็นเพราะอลิซาเบธซามาเพิ่งตื่น Milia responds to Beta's murmur from behind. จริงๆ การตอบสนองเพื่อเอาชนะเสียงพึมพำของเขาจากด้านหลัง Even while embracing Claire, tears of despair are welling up in Milia's eyes. แม้ในขณะที่กอดคนน้ำตาแห่งความสิ้นหวังก็ยังอาล้นในดวงตาของมินเลีย
Elizabeth Sama has always had extremely low blood ลิ pressure. ซาเบธแซมเมอร์มีความดันโลหิตต่ำมากมาโดยตลอด That instant, the Queen of Blood's magic surges explosively, sending out an incredible shock wave. ทันใดนั้นเองราชินีแห่งเวทมนต์โลหิตก็พุ่งออกมาอย่างระเบิดแรงส่งคลื่นกระแทกอันเหลือเชื่อออกมา Chapter 107, Her บท Duty. ที่107สำหรับหน้าที่ Translator, Tenchi. When she emerges from the rubble, the Queen of Blood is clad in a red dress. นักแปลกล่าวว่าเมื่อเธอโผล่ออกมาจากซากปรักหักพังราชินีแห่งเลือดสวมชุดสีแดง No, that's ไม่ wrong. นั่นเป็นสิ่งที่ผิด What she is clad in is blood in the form of a dress. อะไรเธอสวมชุดในสายเลือดของเขา She is manipulating the blood to act as a dress to cover her nakedness. เธอกำลังจัดการกับเลือดเพื่อทำหน้าที่ปกปิดความเปลือยเปล่าของเธอ Above her skin, the dress of blood ripples bewitchingly as if it has a life of its own. ฉันคิดผิวของเธอที่ดื่มไปด้วยเลือดกระเพื่อมอย่างน่าหลงไหลราวกับว่ามันมีชีวิตของมันเอง The overwhelming pressure emanating from the Queen of Blood causes Beta to grimace underneath her mask. แรงกดดันมหาศาลที่แผ่ออกมาจากราชินีแห่งเลือดทำให้เบต้าแสดงสีหน้าบูดบึ้งภายใต้หน้ากากของเธอ So this is the Queen of นี่คือรา Blood, ชินีแห่งเลือด a true-to-life monster. และจริงใจต่อชีวิตสัตว์ประหลาด Beta เล่นเพลง Sama. 664 looks at Beta as if awaiting her decision. 664 ดูเบต้าราวกับกำลังรอการตัดสินใจของเธอ Beta shakes her ริด head. เดอร์สายหัว The possibility of escape is extremely ความ low. เป็นไปได้ในการหลบหนี And นั้น in the ต่ำมาก first place, abandoning their master's sister is not an และ option. อันดับที่การละทิ้งพี่สาวของเจ้านายไม่ใช่ทางเลือก There is no choice but to ไม่ fight. มีทางเลือกอื่นนอกจากซ่อน But, that instant, ทันทีนั้นเอง my, oh my, what a monster, may I join in? ฉันช่างเป็นสัตว์ประหลาดฉันร่วมด้วยได้ไหม A fox beastkin with 9 tails ก appears. ล่องเลี้ยง9 หางปรากฏ Her ขึ้น silvery white hair flutters as she opens up 2 metal-ribbed fans. ผมสีขาวสีเงิน You are Yukame the คุณ enchantress. กำลังมองไปที่แม่มด It is her first time seeing her in person, but Baton knows of the monarchs of Outlaw City. นี่เป็นครั้งแรกที่เธอได้เห็นเธอด้วยตัวเอง แต่พวกเขารู้จักราชาแห่งโลกซิตี้ Beta's and Yukame's eyes meet, as if they are silently confirming something with each other. ผู้อ่านสามารถมองตาฉันอย่างตาตื่นจะราวกับว่าพวกเขากำลังยืนยันบางสิ่งบางอย่างซึ่งกันและกันอย่างเงียบ มายามก I would be grateful for your aid. ฉันจะขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือของคุณ That was Beta's นั่นเป็น decision. การตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุด Then join hands we จาก shall. นั้นเข้าร่วมดังนั้นเราจะ They both turn towards the Queen of ทั้ง Blood, สองหันไปทางราชินีแห่งเลือด but then an intruder barges แต่แล้ว in. ก็มีผู้บุกรุกเข้ามา Don't fucking start without me. อย่าเริ่มต้นโดยไม่มีฉัน
The window glass is shattered, then a hulking man with tan skin jumps in. กระจกหน้าต่างแตกปนเสียงจากนั้นชายร่างกำยำที่ยืนไม่อยู่ก็กระโดดลงมา He rests his giant nada on his shoulders and snorts as he directs his gaze towards the Queen of Blood. เขาพักผ่อนยักย้ายของเขาพันหัวบนไหล่ของเขาและพ่นลมหายใจขณะที่เขาจ้องมองไปยังราชินีแห่งเลือด So you're the big shot here? You sure went and did a number on my city. คุณคือคนสำคัญที่นี่แน่นอนคุณไปและได้หมายเลขในเมืองของฉัน Where do you think you just came from? คุณคิดว่า Where คุณ I มา come จาก from ไหน is my freedom, old hag. I will be the one to end this ที่ฉัน bitch. จากมาคืออิสระของฉันแม่มดเท่าฉันจะเป็นคนจบหน้านี้เอง Do ใส่ as you ที่ please, then. Yukame. ทำตามที่คุณต้องการแล้วสำหรับฉัน Beta also knows of him. He is another monarch of Outlaw City, Juggernaut the Tyrant. พวกเขารู้จักพระองค์ด้วยเขาเป็นจอมอนิเตอร์อีกคนหนึ่งของเมืองนอกกฎหมายที่กระโดดลงมาจากธรราชะ This moment, all three monarchs of Outlaw City have been ขณะ gathered. นี้ราชาทั้ง3แห่งเมืองหลอถูกรวบรวมแล้ว Every single one of them is powerful enough to carve out a portion of the city for themselves. And two of them have joined hands against the Queen of พวกเขา Blood. ทุกคนมีพลังมากพอที่จะสร้างส่วนหนึ่งของเมืองสำหรับพวกเขาเอง พวกเขา2 คนจับมือกันเพื่อต่อต้านควีนอฟ Beta feels relieved at this fortuitous เบต้า turn. รู้สึกโล่งใจใน With คราวที่ this, บังเอิญนี้ they might still have a chance at winning. ด้วยวิธีนี้พวกเขาอาจยังมีโอกาสชนะ Eat ฉัน this. คิดว่ามันคือ It is Juggernaut who rushes forward to claim first blood. มันคือผู้นำที่พุ่งไปข้างหน้าเพื่อเรียกร้องเลือดหยดแรก He closes the distance with his beast-like movements, then swings down his prided giant nada. เขาปิดระยะทางด้วยการฉลองเหมือนการเคลื่อนไหวจากนั้นเหวี่ยงเงื่อนยักย้ายส่วนตัวของเขาลงมา The Queen of Blood does not even รา flinch. ชินีแห่งเลือดไม่แม้แต่จะสะดุ้ง What? 1. The giant nada tears into the Queen of Blood, but it is Juggernaut who raises his voice in astonishment. ยักย้ายพยักเพลิดน้ำตาให้กับราชินีแห่งเลือดแต่เป็นจักรนอตที่เปล่งเสียงด้วยความประหลาดใจ Without any resistance, his giant nada passes straight through the Queen of โดย Blood. ไม่มีการต่อต้านใดๆเงื่อนยักย้ายของเขาพุ่งตรงผ่านราชินีแห่งเลือด กล้าโร Mystify. บัส The ability to turn their own body into mist that only high-class vampires can use. ความสามารถเปลี่ยนร่างตัวเองเป็นมิตรถิ่นเฉพาะแวมไพร์ชั้นสูงเท่านั้นที่ใช้ได้ However, the Queen of Blood had used it without any telltale signs อย่าง whatsoever. ไรก็ตามเลือดสะอาดได้ใช้มันโดยไม่มีร่องรอยใด Furthermore, she had applied it only to the areas in the trajectory of the giant nada. ๆนอกจากนี้เธอยังใช้มันกับพื้นที่ในวิถีของมิตรยักย้ายเท่านั้น So น่า annoying. รำคาญมาก Juggernaut unleashes another mowing attack with his giant จัก nada. รนอตปลดปล่อยการโจมตีด้วยการตัดหญ้าอีกครั้งด้วยนอเดอร์ยักย้ายของเขา However, the Queen of Blood once again receives it without moving a muscle. For an instant, her neck blurs, during which the giant nada passes through harmlessly. อย่างไรก็ตามควีนอฟบลัดได้รับมันอีกครั้งโดยไม่ต้องขยับกล้ามเนื้อหรือคอของเธอพร่ามวนในระหว่างนั้นปมยักย้ายก็ผ่านไปโดยไม่เป็นอันตราย Then the Queen of Blood gathers blood in her left hand. จากนั้นราชินีแห่งเลือดก็รวบรวมถือไว้ในมือซ้ายของเธอ A frightening amount of magic is also being infused into the growing mass. ปริมาณของเวทมนต์ที่น่าสะพรึงกลัวยังถูกผสมเข้าไปในความยุ่งเหยิงที่กำลังเติบโต That's a bad นั่นเป็น one. สิ่งที่ไม่ดี ให้ Evade. ฉัน Yukame and Beta both shout out,
prompting everyone to take evasive maneuvers. มองมาที่ฉันและไปที่นั่นทั้งคู่ตะโกนออกมากระตุ้นให้ทุกคนหลบหลีก The Queen of Blood tosses the mass into the air, immediately after which it explodes. Queen of Blood โยนหน้ากากขึ้นไปในอากาศหลังจากนั้นมันก็ระเบิดทันที The clump of blood explodes, sending blood splashing ก้อนเลือ everywhere. ดระเบิดส่งชื่อกระเด็นไปทุกที่ But in a split second, the flying drops change shape and turn into a hail of arrowheads. แต่เพียงเสี้ยววินาทีหยดน้ำที่บินได้ก็เปลี่ยนรูปร่างและกลายเป็นลูกธนู The blood arrowheads staining the space red are packed so densely as to be absolutely unavoidable. ลูกศรที่มีรอยเปื้อนพื้นที่ด้านขวาแน่นขนาดจนหลีกเลี่ยงไม่ได้ Cut. ตัด Beta promptly decides to give up on evasion, instead rushing over to stand in front of Claire. คุณตัดสินใจยอมแพ้ทันทีในการหลบเลี่ยงแทนที่จะรีบวิ่งไปยืนต่อหน้าคน By strengthening the defense to her vital areas with her bodysuit and using her jet black blade to parry away as many arrowheads as she can, she offers her own body as a shield. ด้วยการเสริมความแข็งแกร่งให้กับการป้องกันไปยังส่วนสำคัญของเธอด้วยชุดบอดี้สูทของเธอและใช้ใบมีดสีดำสนิทของเธอเพื่อเก็บหัวลูกศรให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เธอจึงมอบร่างกายของเธอเองเป็นเกราะกำบัง Her cheeks are lacerated, and there are arrowheads buried into her arms and thighs. แก้มของเธอมีรอยขาดและมีหัวลูกศรฝังอยู่ในหัวแขนของเธอ Eventually, the rain of arrowheads ในที่สุด stopped. รัศมีของเอโรเฮดก็หยุดชะงัก Aside from minor scratches, Milia and Claire did not suffer any serious wounds due to the arrowheads. นอกจากรอยขีดข่วนเล็กน้อยแล้วมิลีเอร์และเคลกก็ไม่ได้รับบาดแผลร้ายแรงใดๆเนื่องจากหัวลูกศร However, the damage that Beta took was quite อย่าง significant. ไรก็ตามความเสียหายที่เบต้าได้รับนั้นค่อนข้างสำคัญ Seeing Beta's figure, Milia becomes at a loss for เมื่อ words. เห็นตัวเลขนี้มิลีเอร์ก็สูญเสียคำพูด Her jet black bodysuit is miserably torn up in countless places, revealing her white skin and red flesh. There are even several arrowheads lodged into her arms and legs. บอดี้สูทสีดำขาดวิ่นอย่างน่าสังเวชในสถานที่นับไม่ถ้วนเผยให้เห็นผิวที่ขาวและแดงระเรื่อของเธอ หรือแม้แต่หัวลูกศรหลายดอกที่พุ่งเข้าใส่แขนและขาของเธอ Not a ไม่ใช่ปัญ problem. หา I protected my ฉันปก vitals. ป้องชีวิตของฉัน But Beta just calmly brings her sword back up while assessing her surroundings. แต่ปกติแล้วเบต้ามักจะยกดาบขึ้นในขณะที่ประเมินสภาพแวดล้อมของเธอ Unfortunately, not everyone is still as battle ready as Beta is. น่าเสียดายที่ไม่ใช่ทุกคนที่ยังคงเลวเหมือนที่เวเดอร์เป็นอยู่ 664 is wounded all over, and is bleeding profusely from a deep gash on her abdomen. 664 ได้รับบาดเจ็บทั่วตัวและมีเลือดออกมากจากแผลลึกที่ท้องของเธอ 665 is similarly wounded all over, and her feet seem to have been done in. 665 ได้รับบาดเจ็บเหมือนกันหมดและดูเหมือนว่าซ้ำแล้วซ้ำอีก 666 also has conspicuous wounds, but appears not to have suffered anything major. 666 ยังมีบาดที่เห็นได้ชัดเจนแต่ดูเหมือนว่าจะไม่ได้รับผลกระทบใดๆที่สำคัญ Yukame also suffered a few wounds,
but nothing serious. มองหาฉันยังได้รับความเดือดร้อนไม่กี่คำแต่ไม่มีอะไรร้ายแรง As for Juggernaut, the one who had been the closest to the center of the explosion, ในฐานะที่เราเป็นน้องหมาตัวที่อยู่ใกล้จุดศูนย์กลางของการระเบิดมากที่สุด that fucking มันเจ็บ hurts. He is covered head to foot with blood. เขาถูกปกคลุมไปด้วยเลือดตั้งแต่หัวจรดเท้า There are arrowheads pierced into every part of his body, and the bleeding has stained his tan skin red. มีหัวลูกศรและหอกอยู่ในทุกส่วนของร่างกายของเขาและเลือดออกได้ทำให้ผิวหนังสีแทนของเขาเป็นสีแดง Even so, he is standing on his feet, with his giant knot resting on his shoulder. ถึงกระนั้นเขาก็ยืนหยัดอยู่กับยักย้ายของตนโดยไม่ได้จับไหล่ไว้ The chips on his giant nata are also very ชิป conspicuous. บนยักย้ายนี้ไม่โดดเด่นมากนัก It seems that he had used his giant nata to protect his vitals. ดูเหมือนว่าเขาใช้ความรู้อันยิ่งใหญ่ของเขาเพื่อปกป้องชีวิตของเขา Shit, what a fucking เธอ monster. ต้องการสัตว์ประหลาด However, he quickly falls to one อย่างไร knee. ก็ตามเขาล้มลงอย่างรวดเร็วจนเขาข้างหนึ่ง Red Moon, I remember พระจันท now. ร์สีแดงฉันจำได้แล้ But ว to think that the Queen of Blood is the infamous progenitor vampire from the legends. คุณคิดว่าราชินีแห่งสายเลือดเป็นแวมไพร์ต้นกำเนิดที่น่าอับอายจากตำนานอย่างไร Yukame is gazing at the Queen of Blood with shock. มองดูข้าที่จ้องมองราชินีโลหิตด้วยความตกตะลึง What's นั่นอะไร that? From long in the past there is a legend of a vampire who destroyed several countries within a mere 3 days. จากอดีตอันยาวนานมีตำนานของแวมไพร์ผู้ทำลายล้างประเทศต่างๆภายในเวลาเพียง3 วัน Entire countries in 3 ทั่วประ days. เทศใน3 วัน Juggernaut grimaces while turning to look up at the Queen of Blood. จักรนอตทำหน้าบูดบึ้งขณะที่หันไปมองควีนออฟบลัด There is not a single person present who doubts that the Queen of Blood is the one from the legend. ไม่มีสักคนเดียวในปัจจุบันที่สงสัยว่าราชินีแห่งสายเลือดคือผู้ที่มาจากตำนาน 664, 665, fall back. 600 และ 64665 ถอยหลัง Beta withdraws the two who are no longer capable of doing battle. เบต้าทอน2 คนที่ไม่สามารถต่อสู้ได้อีกต่อไป 666, U2. 666 YouTube I can still ฉันยัง fight. สู้ได้ You have something else that you need to do, right? คุณมีอย่างอื่นที่ต้องทำใช่ไหม Ed. ใช่ Beta smiles underneath her mask, then steps ปี forward. เตอร์ยิ้มภายใต้หน้ากากของเธอแล้วก้าวไปข้างหน้า She has already given up trying to win. เธอได้ละทิ้งความพยายามที่จะชนะแล้ว The Queen of Blood is a monster that Beta herself is no match ควีน for. ออฟบลัดเป็นสัตว์ประหลาดที่สร้างตัวเองขึ้นมาไม่ตรงกับ No matter how much she struggles, even if all of them throw themselves at her, the chance for victory is nil. ไม่ว่าเธอจะดิ้นรนมากเพียงใดแม้ว่าพวกเขาทั้งหมดจะพุ่งเข้าใส่เธอโอกาสที่จะได้รับชัยชนะก็ไม่มี However, they don't need to win. อย่างไรก็ตามพวกเขาไม่จำเป็นต้องชนะ Even if Beta cannot win, her master surely can. She holds absolute faith in her master. That's why แม้ว่าพ่อจะชนะไม่ได้แต่อาจารย์ของเธอก็ชนะได้ เธอมีศรัทธาอย่างแน่วแน่ในอาจารย์ของเธอ นั่นเป็นเหตุผล That's why all Beta has to do is buy time until her master arrives.
นั่นเป็นเหตุผลที่ข้อมูลทั้งหมดต้องทำคือซื้อเวลาจนกว่าอาจารย์ของเธอจะมาถึง That is the final duty left to her. นั่นคือหน้าที่สุดท้ายที่ทิ้งไว้ให้เธอ Chapter 108, Overwhelmingly Terrible at Explanations. บทที่108น่ากลัวอย่างท่วมท้นและคำอธิบาย Translator, Tenchi Beta นักแปล pours magic into her jet black blade as she faces off against the Queen of โปรเจกต์ Blood. แบล็กเบลดขณะที่เธอเผชิญหน้ากับ Queen of Blood That instant, Beta's flow of magic suddenly becomes แท turbulent. นที่จะเป็นการไหลของเวทมนต์นี้กลับกลายเป็นปั่นป่วน Beta lowers the output in an attempt to bring it back under control, but the rampaging magic shows no sign of calming down. ข้อมูลลดเอาพุตลงเพื่อพยายามนำข้อมูลกลับมาอยู่ภายใต้การควบคุมแต่เวทมนต์อาละวาดไม่แสดงสัญญาณว่าจะสงบลง Beta Sama. เล่นเพลง A much loathed yet familiar pain runs throughout her ควา body. มเจ็บปวดที่คุ้นเคยยังเลื่อนไปทั่วร่างของเธอ Starting from the wounds made by the blood arrowheads, her skin is turning black. เริ่มจากบาดแผลที่เกิดจากหัวธนูอาเลือดผิวของเธอเปลี่ยนเป็นสีดำ This is the symptom of demon นี่คือ possession. อาการของปีศาจเข้าสิง Upon understanding what's going on, Beta immediately changes the way she controls her magic. เมื่อเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วให้อ่านทันทีเพื่อเปลี่ยนวิธีควบคุมเวทมนต์ของเธอ The turbulence alleviates a little, but her magic still remains very difficult to control. ความปั่นป่วนบรรเทาลงเล็กน้อยแต่เวทมนต์ของเธอยังคงเป็นเรื่องยากมากที่จะควบคุม Then the Queen of Blood moves. จากนั้นราชินีแห่งเลือดก็เคลื่อนไหว She begins gathering an even larger mass of blood above her head, imbuing it with enough magic to make the very air quake. เธอเริ่มรวบรวมเลือดจำนวนมากขึ้นเหนือหัวของเธอเติมมันด้วยเวทมนต์เพียงพอที่จะทำให้เกิดแผ่นดินไหว Beta's voice trembles before the mass of blood that is clearly much larger than the previous one. Right now, she is in no state เสี to ยงสั่น move. ต่อหน้าเลือดขนาดใหญ่ที่ใหญ่กว่าก่อนหน้านี้มากอย่างเห็นได้ชัด ตอนนี้เธออยู่ในสถานะที่ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ Furthermore, a cry rises up from behind นอกจาก her. นี้อาชญากรรมยังก่อตัวขึ้นจากด้านหลังของเธอ Claire, ชัดเจน hold yourself กอด together. ตัวเองไว้ด้วยกัน Turning around, Beta sees a wound on Claire's body also turning black. พวกเขาเห็นบาดแผลบนตัวของคนและเปลี่ยนเป็นสีเช่นกัน The situation is beyond สถาน salvation. การณ์อยู่นอกเหนือความรอด The mass of blood in midair is being compressed, threatening to explode at any moment มว now. ลเลือดในตัวกวางกำลังถูกบีบอัดขู่ว่าจะระเบิดได้ทุกเมื่อ My lord, forgive me. พระเจ้าของข้าพเจ้าโปรดยกโทษให้ข้าพเจ้าด้วย Beta murmurs while on the verge of tears, then Claire's eyes snap ฟรีเดิ open. มพึมขณะที่น้ำตาไหลจนตาของเคลร์เปิดออก Claire is ชัดเจน dreaming. คือความฝัน She is floating within an endless white เธอ space. กำลังล่องลอยอยู่ในพื้นที่สีขาวอันไร้ที่สิ้นสุด There is only Claire in that space, with nothing else to be ว่างใน seen. ที่นั้นเท่านั้นไม่เห็นอะไรอื่นอีก But she can clearly hear the sound of her own heartbeat. แต่เธอสามารถได้ยินเสียงที่จอดรถของเธอเองอย่างชัดเจน Can you คุณ hear ได้ me? ยินฉันไหม Hearing a voice from somewhere, Claire lifts her face. ได้ยินเสียงจากที่ใดที่หนึ่งคนเลียใบหน้าของเธอ Can you hear my voice? คุณได้ยินเสียงของฉันไหม This time, she hears it ในเว clearly. ลานี้เธอได้ยินอย่างชัดเจน
Looking in the direction of the voice, she sees a black-haired woman. เมื่อมองไปทางต้นเสียงเธอเห็นผู้หญิงผมสีด Her violet-colored eyes are looking straight at ำ Claire. ดวงตาสีม่วงของเธอมองตรงไปที่คน You คุณ are. คือ I've come to help ฉันมา you. ช่วยคุณ Then those violet eyes shift to look at Claire's จากนั้น body. ดวงตาที่ตัวร้ายเหล่านั้นก็เปลี่ยนไปมองที่ร่างของคน ใช่ What is เป็นอย่าง this? ไรบ้าง Claire's white skin is gradually being stained black. ผิวขาวของคนค่อยๆถูกย้อมให้เป็นสีด This is a symptom that Claire had experienced long ำนี่เป็น ago. อาการที่คนเคยประสบเมื่อนานมาแล้ว Don't tell me demon อย่า possession. บอกนะว่าผีเข้าสิง Technical, not ทางเทคนิ exactly. คไม่อย่างแน่นอน The condition that you call demon possession เงื่อนไขที่คุณเรียกว่าการครอบครองโดยปีศาจ has already been long healed by รักษา him. หายนานแล้ว สนาม Him. เขา You should know him very คุณ well. ควรรู้จักพวกเขาเป็นอย่างดี I haven't a clue. ฉันไม่มีเงื่อนง Who is he? ำดู However, the woman with violet eyes only smiles อย่า mysteriously. งไรก็ตามผู้หญิงที่มีดวงตาสีม่วงยิ้มอย่างมีเล่ห์ในเท่านั้น Your body will soon rot away. That's why I'll lend you my strength for a while. ร่างกายของคุณก็จะดีขึ้นทันทีนั่นเป็นเหตุผลที่ข้าจะให้กำลังแก่เจ้าชั่วขณะหนึ่ง Wait a second. I have no idea what's going รอ on. สักครู่ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น I'm really bad at explaining ฉันอธิ things. บายอะไรไม่ค่อยเก่ง Please, โปร tell ด me, บอกฉัน what is happening to my เกิดอะไร body? ขึ้นกับร่างกายของฉัน Let me think. How can I explain it best? Unfortunately, you are compatible and thus have lost control. ให้ฉันคิดว่าฉันจะอธิบายอย่างไรให้ดีที่สุดน่าเสียดายที่คุณเข้ากันได้และสูญเสียการควบคุมไป Sorry, I didn't get any of ขอ that. โทษนะฉันไม่ได้รับอะไรเลย It might get a bit long, but we don't have much อาจ time, จะนานหน่อยแต่เรามีเวลาไม่มาก so I'll keep it concise. ดังนั้นฉันจะทำให้มันกระชับ Yes, please. ได้โปรด Do you know what evolution is? Long ago, คุณรู้หรือไม่ว่าวิวัฒนาการคืออะไร someone from the same research lab as me looked into it, and apparently all humans are descended from apes. นานมาแล้วมีคนจากแลบวิจัยเดียวกันกับฉันตรวจสอบและเห็นได้ชัดว่ามนุษย์ทุกคนสื According บ to เชื้อ her สายมาจากลิง hypothesis, apes became adapted to their environment for a long period of time, gradually turning into humans over the passage of time. I thought it a very interesting idea. I don't know if it's true or not. ตามสมมติฐานของเธอลิงปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมเป็นเวลานานค่อยๆกลายร่างเป็นมนุษย์เมื่อเวลาผ่านไป ฉันคิดว่ามันเป็นความคิดที่น่าสนใจมาก ฉันไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า Is that related? เกี่ยวกันไหม Sure it แน่นอน is. ว่ามันเป็น But you see, another researcher disagreed with the claim that humans adapt to their surroundings. But she was not refuting that humans are descended from apes. แต่ There คุณ are เห็นไหมนักวิจัยอีกคนหนึ่งไม่เห็นด้วยกับการอ้างว่ามนุษย์ปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อม แต่เธอไม่ได้ปฏิเสธว่ามนุษย์สืบเชื้อสายมาจากลิงของคุณ within harsh conditions, only the smart apes survive to reproduce and increase the population. Eventually, there are only smart apes left, and they turn into humans over the passage of time. ในสภาวะที่เลวร้ายมีเพียงลิงที่ฉลาดเท่านั้นที่อยู่รอดเพื่อขยายพันธุ์และเพิ่มจำนวนประชากร
ในที่สุดก็เหลือแต่ความต้องการอันชาญฉลาดและพวกเขาก็กลายเป็นมนุษ What's ย์ the เมื่อเวลา difference? ผ่านไป More like, what are you even talking about? ความแตกต่างคืออะไรเหมือนคุณกำลังพูดถึงอะไรมากกว่ากัน It's totally different. In other words, the apes survived only because they happened to be compatible with their environment, they did not adapt by their own will. มันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงกล่าวอีกในหนึ่งเหตุรอดชีวิตเพียงเพราะพวกมันเข้ากันได้กับสภาพแวดล้อมของมัน พวกเขาไม่ได้ดัดแปลงตามความประสงค์ของพวกเขาเอง I guess. ฉันคิดว่า And so what was I talking about in the first แล้ว place? ฉันพูดถึงอะไรในตอนแรก About me, I ฉัน think. คิดว่าเกี่ยวกับฉัน Right, about adaptation and compatibility. ใช่แล้วถูกต้องเกี่ยวกับการปรับตัวและความเข้ากันได้ In short, it's the ones who adapted to their environment and changed shape that ผู้ survived. ประกันตนมันคือพวกที่ปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมและเปลี่ยนแปลงรูปร่างต่างหากที่รอดชีวิต It is because of adaptation that right now, even in this very moment, blood is evolving into two different kinds. เป็นเพราะการปรับตัวนั่นเองแม้กระทั่งในช่วงเวลานี้เลือดก็พัฒนาเป็นสองชนิดที่แตกต่างกัน The original kind causes such a heavy burden on the body that it becomes incapable of reproduction. The second kind, its divergence is clear to see from its characteristics. But right now, both are present inside of you, trying to adapt to each other. ลูกค้าดั้ง Adapting เดิ to ม each ทำให้ other เกิด is ภาระ really หนัก hard ใน to ร่าง do, กายจน but ไม่ you สามารถสืบพันธุ์ unfortunately ได้ happen to be compatible, แบบที่ and สอง you คือแบบ also ฉุกเฉินจะดู unfortunately ได้ do ชัด not เจน know the จาก way ลัก to ษณะของ control. มัน แต่ตอนนี้ทั้งคู่อยู่ในตัวคุณที่พยายามจะปรับตัวเข้าหากัน การปรับตัวเข้าหากันเป็นเรื่องยากที่จะทำแต่โชคไม่ดีที่บังเอิญคุณเข้ากันได้และคุณก็โชคไม่ดีที่ไม่รู้วิธีควบคุมพวกมันด้วย That is why your blood is rampaging within you and tearing your body apart. We're out of time. นั่นคือเหตุผลที่เลือดของคุณอาละวาดในตัวคุณและฉีกร่างกายของคุณออกจากกันขึ้นเราหมดเวลาแล้ว Wait, we're at the most important part now. Ow. รอแป๊บเดียวตอนนี้เราอยู่ในส่วนที่สำคัญที่สุดแล้วตกลง A sharp pain suddenly stabs into Claire's hand. She turns it over to see a complicated magic circle engraved on the back. ความเจ็บปวดที่แหลมคมก็แทงเข้าไปในหัวของคน เธอพลิกมันเพื่อดูวงกลมเวทมนต์ที่ซับซ้อนที่สลักไว้ด้านหลัง That mark will surely teach you how to control them. เครื่องหมายนั้นจะสอนวิธีควบคุมพวกเขาอย่างแน่นอน It's อ้าว gone. หายแล้ว The black bruise on her body has disappeared. รอยช้ำดำตามตัวหายไปแล้ว There's no more ไม่มี time. เวลาอีกแล้ว Things are taking a serious turn for the worse สิ่ outside. งต่างๆกำลังเปลี่ยนไปอย่างรุนแรงสำหรับภายนอกที่แย่ลง There really was no need for the first half of the explanation, ครึ่ง right? แรกไม่จำเป็นต้องมีคำอธิบายใช่ไหม I'm going to borrow your body for ฉั a นจะ bit. ยืมร่างกายของคุณสัก I หน่อย won't be able to use my full strength, ฉัน but จะไม่สามารถใช้กำลังของฉันได้เต็มที่แต่ว่า with that, the woman with violet eyes begins to fade เมื่อ away. เป็นเช่นนั้นผู้หญิงที่มีดวงตาสีม่วงก็เริ่ม What จาง is หาย your ไป name? เล่น คุณชื่ออะไร
I am ฉันคือ Aurora. ออโรรา Aurora, why are you ห helping รือทำไม me? คุณถึงช่วยฉัน Because you are เพราะ his. คุณเป็นของเขา However, Aurora has completely disappeared, taking with her the final half of her sentence. อย่างไรก็ตามเสียงคำรามได้หายไปอย่างสมบูรณ์โดยรับช่วงครึ่งสุดท้ายของประโยคของเธอไปด้วย What was that? เมื่อกี้ Seriously? คืออะไร อย่าง His จริง what? จัง Is it อั the นนี้ same guy who healed my demon คน possession? เดียวกับที่รักษาสม She บัติปี didn't ศาจ tell ของ me ฉัน any หรื of อเป the ล่า most important parts. แต่เธอไม่ได้บอกส่วนที่สำคัญที่สุดให้ฉันฟัง Claire is left muttering to herself in the white แมรี่ space. พึงกับตัวเองในพื้นที่สีขาว Within Millia's arms, Claire's eyes suddenly snap ภายใน open. อ้อมแขนของวิลลี่ดวงตาของผู้เล่นก็หยุดกึก Within those eyes, her pupils have been dyed a beautiful ภายใน violet. ดวงตาคู่นั้นรูปม่านตาของเธอตายเพราะไวโอเลตผู้งดงาม